ได้ง่ายใช่ดังนั้นนะครับกำลังจะบอกว่าจัดอารมณ์ในใจคนก่อนให้เข้มแข็งให้เป็นสุขก่อนเมื่ออารมณ์ในใจเป็นสุขแล้วกายเขาจะสู้แล้วสุดท้ายเมื่อกายสู้ผลแห่งกายที่สู้จะหล่อเลี้ยงกายให้เข้มแข็งและกายที่เข้มแข็งจะปกป้องใจให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นสุดท้ายมนุษย์สำคัญที่ใจอาหารเลี้ยงกายให้เติบใหญ่และเติบโตเอสเตอร์ที่เครื่องในความสะดวกต่างๆแค่ประคองกายให้ใช้สบายแต่พวกนี้ไม่ได้หล่อเลี้ยงใจนะจงหล่อเลี้ยงใจลูกค้าให้มีฟังไว้เลยนะอย่าดับลมหายใจลูกค้าทุกครั้งในการดูดวงนะอย่าดับลมหายใจลูกค้านะครับแต่จงต่อแสงไฟแห่งชีวิตให้เขาชี้นำให้เขาพ้นทุกข์และหลุดพ้นทุกข์ให้ได้ดังนั้นถึงได้บอกไงว่าเราต้องเป็นเหมือนน้ำมันที่เติมให้รถหรือเติมตะเกียงอย่าเป็นคนดับไส้ตะเกียงเขานะโอ้ชิดดูพี่เหี้ยมากพี่ไปโดดตึกตายเถอะพี่อะไรเงี้ยอย่าไปทำอย่างนี้ไม่ต้องขนาดนะแต่ชีวิตจริงของคนในตลาดก็ไม่ต่างจากนี้นะเพราะเวลาหากินทายร้ายเพื่อจะหักเข้าหรือไม่สะดอกเคราะห์ต่อชะตาบูชาขันครูนั่นแหละคือความทักเพื่ออะไรให้ย้อนกลับมาสู่รากสักการะที่ตัวเองทำได้เอาความกลัวไปข่มขู่คนอื่นเอาความโหดร้ายชีวิตที่เฮงซวยที่เขาไม่ต้องการไปยัดเยียดให้เขารู้สึกว่ามึงกลัวใช่ไหมอาจารย์มีทางออกให้นะเนี่ยทำแผ่นยันหนุนดวงสิแผ่นดวงพี่ชัยรับพานครูหรือสร้างพระกับอาจารย์ไหมแต่เอามาร่วมบูชาเอาเงินมาร่วมทำบุญกับอาจารย์สิเดี๋ยวอาจารย์จะใส่ชื่อเธอไว้ให้อะไรให้แต่สุดท้ายอาจารย์ก็แอบเอาเงินส่วนหนึ่งไปร่วมทำบุญเหมือนกันแต่อาจารย์เอาเงินส่วนใหญ่เข้ากระเป๋าไปกินเที่ยวมันมีการตลาดหนึ่งที่หมอดูชลบุรีที่โชครู้สึกไม่ชอบเป็นไงเป็นหมอดูแก่ๆผู้ชายทายดวงเป็นพ่อเหมือนเป็นพ่อที่น่ารักมากเลยนะพ่ออย่างนู้นพ่ออย่างนี้เวลาแนะนำดวงอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยไม่เอาค่าครูเลยนะให้ไปสร้างพระอย่างนู้นสร้างพระอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนั้นออกไหมครับเป็นอย่างนี้นะไปสร้างพระไปร่วมบริจาคทุกคนคิดว่าเขาไม่ได้เลยจริงไหมแต่แท้จริงเนี่ยแต่พระที่จะสร้างถ้าให้ดีนะถ้าเป็นไปได้นะสร้างมาสิเดี๋ยวอาจารย์เอาเดี๋ยวไปเสื้อเช่าที่ไหนมาก็ได้แล้วมาให้อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์เอาไปช่วยทำบุญหรือไปอะไรแบบเพราะอาจารย์มีวัดในมืออยู่เยอะที่ไม่มีพระอาจารย์ไปบริจาคให้หรือถ้าเธอสะดวกเธอไปบริจาคก็ได้เดี๋ยวรายชื่อต่างๆเดี๋ยวอาจารย์จัดให้แต่ถ้ารู้สึกว่าอาจารย์มีนามบัตรอยู่นะลองไปซื้อเธออยู่กรุงเทพใช่ไหมเนี่ยนามบัตรอาจารย์ไปดูฟิลเนี่ยไปซื้อเนี่ยนะบอกว่ามาจากอาจารย์จะได้ส่วนลดพิเศษแต่หารู้ไหมนามบัตรนี่ฟันพิเศษบวกค่าดูไปแล้วไงปกติ18,000คูณ2ตัวกูไปเลย30,000แต่ด้วยความที่เชื่อว่านี่เขาลดให้อะไรให้เพราะนามบัตรเป็นตัวบอกอะไรรู้ไหมใบล่าเหยื่อไหมฮันเตอร์การ์ดโอ้โหปากกรรมชิบหายไม่เขาบอกว่าเขาทำบุญไงแต่ทำบุญที่แพงขึ้นเกินความเป็นจริงไงกลายเป็นว่าอาจารย์ดูดวงสร้างภาพเป็นยังไงบ้างไม่ได้คิดค่าครูทำตัวเป็นพ่อแล้วพูดดูดีคนยิ่งเชื่อไหมแม่งคนขึ้นในหึ่งเลยแต่ร้านนั้นลูกสาวมันเราเรียกว่านี่ธุรกิจครัวเรือนเข้าใจยังตัวเองเปิดร้านสาวแล้วบอกว่าทำเป็นร้านนี่แต่ว่าอะไรนะที่เนี้ยโอ้ใจดีเมตตาเนี่ยพระนี้ยังไงบ้างเพราะคนไม่เชื่อว่าถ้าไปซื้อตามนามบัตรนี่จะดีแล้วได้พระดีแล้วก็จะตัดแล้วเขานำส่งให้ได้ทั่วนี้ให้จะนำส่งให้สุดท้ายเป็นไงบ้างพระก็ไม่ส่งเงินก็ได้เพิ่มขึ้นเวลาส่งรูปลงกันได้ไหมสมมุติว่าเอาปางสมาธิหรือปางสะดุ้งมาสมมติองค์ละ20,000ทุกคน20,000นะครับมา5องค์แต่แกล้งถ่ายรูปองค์นี้แล้วส่งให้ทุกคนดูได้ไหมแต่กูเก็บเงินไว้ทั้งหมดได้ไหมภาษีไม่ต้องสำแดงเพราะเป็นเงินอะไรเหมือนบริจาคแต่เป็นเงินซื้อเข้าใจเหตุผลอย่างนี่แหละเป็นการดูดวงที่เนียนที่สุดและสร้างภาพที่สุดแต่ที่มาบาปกรรมตกนรกไม่แน่อันนั้นคิดไปเองว่านรกมีจริงเพราะคนทำอย่างนั้นมันไม่เคยคิดว่านรกมีจริงไงเพราะถ้ามันคิดว่านรกมีจริงมันจะไม่ทำแสดงว่าเราคิดนรกมีจริงเราเลยไม่ทำแต่มันคิดว่าไม่มีนรกจริงมันเลยไม่กลัวดังนั้นมันก็ไม่ผิดเพราะมันคิดว่าชาติกูชีวิตกูชาตินี้และชาติเดียวชาติหน้าไม่มีแล้วชาติหน้าไม่มีแล้วเราค่อยว่ากันสำหรับแต่เราไปคิดว่ามันชาติหน้าต้องเป็นว่านั่นคือเราคิดแทนเขาบ้านโชคเรียกว่าเสือกนะอาจารย์ผมไม่เสือกจริงเราชอบคิดว่าเสือกนะดูฝรั่งสิมันเคยมีชาติหน้าไหมมันก็ไม่เคยคิดแต่
แต่มีพุทธเราบอกว่าชาติหน้า เพราะใช้คำว่าชาติหน้าโยนไปเพื่ออะไรรู้ไหมขู่ในชาตินี้ไงแต่ฝรั่งบอกว่าตายชาตินี้ก็ขึ้นเข้าหาพระเจ้าแล้วจบไหมอิสลามก็เข้าหานบีมุฮัมมัดจบไม่เอ่ยแต่พุทธเอาวิบากกรรมในชาติหน้ามาขู่การกระทำในชาตินี้แทนมันก็เป็นกุศโลบายเห็นไหมแล้วเราเสือกคิดเองก็มีชาติหน้า แต่กูเชื่อนะ เชื่อนะแต่ไอคนที่ไม่กลัวบาปอ่ะเพราะมันไม่เคยคิดชาติหน้ามีจริงไหมมันก็เลยคิดว่าชาตินี้กูเหลือแดกก่อนกูสุขสบายก่อนเพราะจิตวิญญาณอารมณ์กูรู้ในชาตินี้จริงไหมเอาชาตินี้ให้เต็มมันก็ไม่ได้ผิดที่มันคิดอย่าไปว่าคนอื่นเลยแค่เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำถูกในมุมมองเขาจำไว้นะถูกที่เขาผิดที่เราเสมอคือผิดจนไม่ได้ดังใจเราพูดไปพูดมาเหมือนเราอิจฉาเขา โอ้โหอาจารย์ถ้าไงก็ทำได้ฮะง่าย ก็ถามหน่อย มันใช่พ่อมันใช่แม่เราไหมไม่ใช่ มันไม่ได้สำคัญอะไรกับมันนะแต่มนุษย์เราชอบเอาจิตเองไปรองรับกับพวกเขามีหลวงปู่นะครับ ถูกนิมนต์ไปสวดมนต์ระหว่างฉันเพลเสร็จแล้วนะครับรอรถมารับก็เลยนิมนต์หลวงปู่มานอนพักก่อนระหว่างหลวงปู่นอนนะคะไอห้องข้างๆอาคารพาณิชย์อ่ะมันเป็นคนจีนมาใส่เกี๊ยะต่อแตะเพราะเป็นอาหารตามสั่งหลวงปู่ชาวเจ้าของบ้านที่แบบไปโวยว่ารู้ไหมหลวงปู่นอนอยู่แล้วทำไมจะต้องเดินลากเกี๊ยะอย่างนี้หลวงปู่บอกอย่าเขาใส่เกี๊ยะมาทำตั้งแต่เริ่มต้นแต่เรามาในที่ดังนั้นอ่ะอย่าให้เกี๊ยะเหยียบหูเราเรื่องไหมครับแล้วเขาก็อยู่ของเขาแต่เรามาอยู่ของเราอย่างเนี้ยเราอย่าให้กลายเป็นภาระของคนอื่นหูเราต่างหากที่ไปรองรับเกี๊ยะแต่ถ้าเราไม่ไปรองรับเกี๊ยะเสียงเกี๊ยะก็ไม่มีผลต่อจิตใจเสือกร้อนเสือกอึดอัดและเสือกคิดไปเองขนาดหลวงปู่ยังนอนหลับตาพิงแต่เราคิดไปเองว่าเขารบกวนหลวงปู่เพราะหลวงปู่บอกกูเข้าสมาธิกูมีเสียงคิดเพราะกูจับจดอยู่กับจิตกูแต่มึงเสือกเอาจิตมึงไปจับอยู่ที่ส้นตีนเกี๊ยะเข้าใจยังหลวงปู่ก็กลายเป็นปริศนาธรรมว่าเพราะตัวมึงต่างหากไปจับอยู่ทุกปัญหามึงเลยทุกเองแต่กูสิมารู้กับตัวเองว่ากูคิดกูเป็นอะไรกูเลยไม่ต้องรับรู้ปัญหาของใครแค่หลักคิดง่ายๆจำคำนี้ไว้นะความสำเร็จสร้างด้วยตัวเองแต่ปัญหามาด้วยเพราะคนอื่นคิดว่าเรื่องจริงไหมความสำเร็จมาด้วยสำเร็จต้องทำด้วยตัวเองนะจำไว้แต่ปัญหาสารพัดสังเกตไม่มาด้วยคนรอบข้างญาติพี่น้องพ่อแม่ลูกหลานบริวารลูกน้องปัญหาไม่ได้เกิดจากเราเป็นหลักหรอกแต่ปัญหามาจากคนที่รายล้อมเราต่างหากดังนั้นนะครับความสำเร็จต้องสร้างด้วยตัวเองแต่ปัญหามาด้วยเพราะคนอื่นนี่คือการแก้ปัญหาไหมบล็อกคนอื่นสรรสร้างตัวเองสิอย่าเสือกอย่ารับรู้อย่าแบกรับทุกปัญหาให้มากเกินไปแล้วสุดท้ายมาโฟกัสกับตัวเองดีกว่าจะทำยังไงนั่นแหละคือหัวใจในการแก้ปัญหาชีวิตที่ดีแต่เพราะทุกวันนี้แม่ตัวเองเอาไม่รอดแต่เสือกรองรับทุกปัญหาแล้วสุดท้ายก็ลืมมาสรรสร้างจุดยืนตัวเองให้เข้มแข็งนี่คือความจริงนะมองความจริงให้ได้ว่าชีวิตคุณจะปรับยังไงข้อดีของหมอดูคืออะไรข้อดีของหมอดูคืออะไรเอาตัวโชคก่อนนะทำให้โชคเข้าใจวิถีทางแห่งมนุษย์จนรู้สึกว่าบางครั้งก็เอื่อมและเบื่อกับน่าเบื่อมากกับคนมันถึงจุดหนึ่งตอนเนี้ยรู้ไหมโชคถ้าไม่ติดว่าน้ำท่วมนะลูกน้องทีมงานโชคลำบากนะโชคปวดไปแล้วถ้าปี50น้ำไม่ท่วมป่านนี้โชคปวดไม่สึกไปแล้วเพราะเวลามาอยู่วงการนี้มากมันเห็นคนนับปัญหาเดิมๆกิเลสเดิมๆวิธีการเดิมๆสันดานเดิมๆมันกลายเป็นว่าเอื่อมละอากับชีวิตจริงๆมันจะเห็นปัญหาเรื่องงานฟังใหม่ปัญหาเรื่องงานพี่ต้นปัญหาเรื่องงานมีอะไรบ้างในการทำงานจริงคนมีอะไรบ้างอุปสรรคปัญหาความกดดันอย่างนี้ใช่ไหมเบนซ์ล่ะปัญหาเรื่องงานมีอะไรบ้างหน้างานจริงๆของทุกคนเลยทุกอาชีพโอ้โหเวลาแค่ไม่ต้องตามใจพี่สาวปัญหาเรื่องงานมีอะไรบ้างในชีวิตจริงไม่เข้าใจเราล่ะเอาเรื่องส่วนตัวคนนี้นะคะพี่ชายถ้าปัญหาก็คืออุปสรรคของการทำงานหมายถึงสภาพของการเงินคนนะไม่เอื้ออำนวยสิ่งที่ไม่เอื้ออำนวยกับงานถูกต้องคือนั่นแหละจริงๆพี่สาวล่ะ
ปัญหาเรื่องงานหรือปัญหาเรื่องคน ปัญหาเรื่องงาน เพราะงานก็ประกอบด้วยคนอยู่แล้ว เรื่องน้องที่เกียจ ลูกน้องขี้เกียจนึกออกไหมครับพี่ชายครับ ลูกน้องเฮียครับสำคัญเลย ปัญหาคือคนไม่รับผิดชอบหน้างานของตัวเอง คุยกันไม่รู้เรื่อง พี่ชาย คนนั่งไม่หลับ รู้ไหมปัญหาเรื่องงานอะมีแค่เนี้ยในทุกอาชีพด้วย ใช่ครับ ดังนั้นเข้าใจอย่างเวลาดูคนมา100,000 คน ก็ปัญหาแค่เนี้ยแล้วปัญหาเรื่องความรักล่ะพี่ต้น หึงหวง พี่เบนซ์ ไม่เข้าใจครับ พี่ล่ะ มีมือที่สาม มีมือที่สามพี่ชาย ไม่ไว้ใจ ไม่ไว้ใจพี่สาว ไปโฟกัสคนรอบข้างมากกว่าตัวเอง ถูกพี่ชาย กิ๊กเราแล้วก็แฟนเรา ไม่คิดว่าแฟนเขาเหรอพี่ชายครับผม ผมเมื่อกี้ผมถามอาจารย์ว่าข้อดีก็มีการมองดูคือผมมองว่า มันไม่มีอะไรอ่านใจคนได้ดีกว่าการที่เป็นหมอดูคืออ่านในลักษณะเหมือนกับแบบ ตรง อ่านแล้วเขาฟัง ๆโชคตอบให้เลย พี่รู้ไหมข้อดีของมาเป็นหมอดูคืออะไรรู้ไหมเอาดีทุกด้านเลยนะดีอันดับแรกขโมยประสบการณ์ชีวิตคนเอามาต่อสู้กับชีวิตตัวเองได้เข้มแข็งที่สุด ผมสรุปคำพูดนี้ของเมื่อกี้ เพราะอะไรไหมนี่คือทฤษฎีหนังสือที่จะออกในโจรปล้นโจรเห็นทุกปัญหาว่าโง่แล้วทำล้มเหลวยังไง และเห็นทุกโอกาสที่ทำสำเร็จในอาชีพเดียวกันเป็นร้อยๆตัวอย่างดังนั้นเราเป็นนักรีเสิร์ชอะไรประสบการณ์ชีวิตคนฉลาดและดึงออกมาให้เป็นเราจะได้คุณค่าที่สุดดังนั้นทุกวันนี้ที่โชคประสบทำธุรกิจอะไรก็แต่ประสบความสำเร็จหมดเพราะอะไรไหมครับกูไม่ต้องเสี่ยงเพราะกูเห็นแล้วโง่ยังไงฉลาดยังไงที่จะทำสำเร็จนั่นต่างหากนี่คือข้อดีแรกเลยนะข้อดีที่สอง connection เพราะเราเป็นอาจารย์ใครๆก็นับถือผลประโยชน์ใครๆก็ต้องการจากเราดังนั้นจำไว้เลยนะเติมไปเรื่อยนะจงทำตัวให้มีคุณค่าและมีประโยชน์แล้วพี่จะกลายเป็นคนสำคัญเพราะหมดประโยชน์และหมดคุณค่าเมื่อไหร่ก็หมาหัวหน้าแต่จุดยืนของเราเป็นไงบ้างยิ่งมีความสำคัญยิ่งขึ้น ผมมีความรู้สึกว่า คนยิ่งเล่าปัญหาให้ฟังเยอะ เราเลยได้ประสบการณ์โดยที่เราไม่ต้องไปประจน ถูกแต่หมอดูทุกคนก็มีลูกค้าเล่าแต่ทำไมไม่มาถึงจุดนี้ได้ เพราะมันไม่เคยฟังเสียงลูกค้า ไม่ได้ถึงแก่นนะครับอาจารย์ก็คือหมายถึงว่า วันหนึ่งอาจารย์ถามคนที่มาหาว่าทำไมถึงมาหาผมคนอื่นไม่ถาม ถูกชอบถามหมดเลย แล้วชอบถามเลยนะชอบจะพูดตรงๆเลยพี่ครับ ผมขอเป็นความรู้นะ เพื่อเอาเป็นตัวอย่างและประสบการณ์ในการสอนคนต่อไปที่เข้ามามีปัญหาเหมือนพี่โชคออกตัวเลยนะเพราะเหตุใดพี่จึงล้มเหลวและผิดพลาดเช่นนี้ ช่วยสอนผมช่วยเป็นครูให้ผมหน่อยได้ไหมโชคไหว้แล้วขอความรู้เขาอย่างนี้เลยนะเขาก็จะเปิดใจมากเลยไหมเล่าเหมือนอย่างผมโง่ยังไง ผิดพลาดตรงไหนเพราะไว้ใจใครเพราะประมาทยังไงเพราะผมลืมอะไรไปแล้วสุดท้ายเป็นไงบ้างโชคไหว้ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณมากบางครั้งไม่ต้องจ่ายค่าครูเลยแลกกันแต่ทุกคนจ่ายผลเพราะเลยไหมเคารพเราเพราะทุกคนเชื่อว่าประสบการณ์เขาจะเป็นอานิสงส์ให้คนต่อไปไม่ผิดพลาดเช่นเขาแล้วคนที่สำเร็จ ส่วนใหญ่นะไม่ได้มาจากคนที่สำเร็จแล้วมาหาโชค แต่เพราะเอาประสบการณ์ของคนล้มเหลวไปเตือนเขาแล้วเขาสำเร็จขึ้นมาเขาก็จะมาขอบคุณเราว่า ถ้าอาจารย์ไม่ชี้แนะว่าตรงนี้มันผิดพลาดตรงไหน เราก๊อปปี้ไปจากคนนั้นไงแล้วเขาไปทำจนสำเร็จสุดท้ายพี่ครับ ขอโทษนะเป็นความรู้ของพี่ทำยังไงบ้างจนมีทุกวันนี้จากปัญหาที่พี่เคยมีอยู่คนอื่นเขาก็เล่าว่าทำแล้วสำเร็จเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ โชคก็กราบขอบคุณเขาแต่เขานี่ศรัทธาเราถ้าไม่ได้อาจารย์ผมก็ไม่มีวันนี้เช่นกัน ผมเต็มที่กับอาจารย์กายว่าโชครู้ลึกทุกอย่างในปัญหาที่เป็นปัญหาของคน และรู้ลึกทุกอย่างที่ทำไงให้สำเร็จในทุกอาชีพก็เพราะโชคให้เกียรติคนทุกคนที่เข้ามาเป็นครูดังนั้นเป็นการเรียนรู้ได้ลึกมากทำให้รู้ไหมครับทุกวันนี้ขนงตนและทุกวันนี้ผลงานของช่วยโชคกลายเป็นว่าสักเซสที่สุดแทนโชคขโมยประสบการณ์จากการดูดวงไปใช้ในการเป็นที่ปรึกษานั่นแหละเนียนที่สุดดังนั้นถามว่าการดูดวงได้อะไรเอาตรงๆนะในทุกวันนี้จุดยืนชื่อเสียงและความสำเร็จและความสุขเพราะอะไรรู้ไหมเราเข้าใจชีวิตแล้วเราเข้าใจคนทุกคนดังนั้นพี่น้องโชคทุกคนนะครับจะมีความสุขเพียงแต่รอสร้างจุดยืนในความเป็นธุรกิจให้เด่นดังมากกว่านี้แค่นั้น
ตอนนี้กำลังจะสร้างดีมทีมหุ้น จะเข้าสู่เพราะนอกรอบนะ รู้ไหมครับ เลิกคิดจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้แล้ว เพราะทุกวันนี้ iPad มือถือ iPhone เทรดกันหมดแล้วจริงไหม ใช่ แสดงว่าเลือกเป็นนักลงทุนดีกว่า เพราะนักลงทุนสภาพเท่ากับคุณเป็นนักอะไร เจ้าของกิจการนั้นด้วย เพียงแต่ถือหุ้นแค่ไหน ใช่ โชคกำลังจะปรับตัวดังนั้นครับธุรกิจต่างๆจะเลิกบุก เลิกที่จะบุกตลาดแล้วนะกลายเป็นว่ามาเรียนรู้กับมันเพราะนิสัยโชคเรียนรู้ของกลุ่มธุรกิจใดก็สำเร็จทุกธุรกิจดังนั้นจะมาไฟท์กับหุ้นเพื่อสร้างทีมงานขึ้นมา สร้างกลุ่มพี่น้องก็เป็นกันเลยว่าแก๊งดีมทีม ที่จะมานั่งวิเคราะห์หุ้นเลยแต่ละตัวเป็นไงบ้างแล้วเล่นฉาบฉวยด้วยวันต่อวัน 3% 7% ก็ว่ากันไป 7%ปล่อย 3%ปล่อย ก็แล้วแต่มากน้อยเนอะเข้าวิเคราะห์ให้ขาดแค่นั้นอย่าลืมวันหนึ่ง 3% แต่อย่าลืมพอร์ตมาเปิดทีละ500,000 ล้านอยู่เป็นขั้นต่ำ ใช่ใช่ใช่ มันหลายตังค์นะดังนั้นอย่าไปคิดกับมันเยอะ ไม่ใช่เอาเลยบอกว่าเนี่ยกลับไปเรียนรู้อะไรไว้ด้วย ธุรกิจออนไลน์ ไม่ได้แปลว่าขายสินค้านะ แต่จะเลือกหน่วยลงทุนกับธุรกิจใดที่เราจะเป็นเจ้าของคือเข้าไปซื้อกิจการ ตามทุนที่เรามี ทุกวันนี้อาชีพมันเปลี่ยนแล้วนะ เด็กมหาลัยก็มานั่งเล่นหุ้นแล้วเห็นไหม บางคนก็ซักเซสด้วย แต่วันใด ถ้าแท็กซี่มาเล่นหุ้นเมื่อไหร่นะ โชคจะเลิกเล่นหุ้น คนขายผักเข็นผักในตลาดมาเล่นหุ้นเมื่อไหร่โชคจะเลิกเล่นหุ้น เพราะอะไรรู้ไหม ภาวะเงินเฟ้อกำลังเกิด มันแปลว่าฟองสบู่จะแตก แต่ เพราะอะไรก็ฟุ้งเฟ้อฟู่ฟ้าไปหมดเข้าใจไหมขนาดคนขายผักแม่งยัง เหลือ ไม่มีสมองก็ยังมาเล่นหุ้นได้ แสดงว่าเศรษฐกิจกำลังจะเจ๊งมันจำไว้เลยนี่คือนัยยะเตือนจำไว้ให้ดีนึกภาพออกไหมแสดงว่าคนนี้แสดงว่าอะไรแมงเม่ากำลัง ข้าวของ เข้ามาแห่ไปตามกระแส เวลาปล่อยข่าวที่ตุ้มก็ซื้อได้ แต่นั่นแหละเขารออะไรรอทุกข์ดังนั้นถึงได้บอกว่าถ้าแท็กซี่มาเล่นหุ้นคนเข็นผักในตลาดมาเล่นหุ้นเมื่อไหร่นะโชคเลิกเล่นหุ้นไปทำธุรกิจ หรือสะสมทองคำเพราะยังไงก็ตายแน่ นี่คือในยักษ์เตือนแต่ตอนนี้สิ คนมีการศึกษาเท่านั้นที่เล่นหุ้น แสดงหุ้นเป็นตลาดของปัญญาชนอย่าว่าแต่หุ้นเลยนะโฟเร็กก็ได้ ค่าเงิน ขนมไม่ขี่พินก็ได้ แล้วก็โกลฟิวเจอร์นี่ตัดไปเล่นทองคำ อัน ดี ต ก รา ว่า ยอันตราย พวกเนี้ยนี่คืออาชีพถนัดนะต้องบอกไว้ก่อนที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่แปลว่าดูดวงถนัดนะ อาจารย์เข้าไปขอรายละเอียดได้ไหมครับ ว่า อยากเข้าร่วมแก๊งด้วย เอากลุ่มก่อน เอากลุ่ม เพราะกลุ่มต้องเข้มแข็งก่อนพี่น้องต้องมาก่อนคนนอกเอาไว้ทีหลังตอนนี้พี่เป็นครอบครัวโชคก็จริงแต่โชคต้องให้ทีมงานก่อนพวกเนี้ยมันเป็นทีมงานโชคเป็นน้องๆเป็นพี่ๆที่เราดูแลกันอยู่เพราะอะไรนะครับ สุดท้ายทำไมต้องผันมาเล่นหุ้น ตอนแรกจะเปิดบริษัทให้น้องๆทำธุรกิจเวลาทำธุรกิจมันต้องเปิดบริษัทมันเปิดปิดใช่ไหมมันต้องเข้าไปดูแลจริงไหม ถูกต้อง แต่ถ้าเล่นหุ้นเป็นไงทุกคนไปหมด ไลฟ์สไตล์ ใช่ ไปพักที่ไหนเปิดโรงแรมไหนมีเน็ตอย่างเดียว ใช่ เราจะเล่นอะไรก็ได้ ลงทุนที่ไหนก็ได้ ใช่ แล้วนิสัยโชคฟังไว้ก่อนนะ หาค่าขนมก่อนไป คือไม่ใช่ไปแล้วไปหานะ ต้อง ฟรี หาค่าขนมก่อนทริปนี้จะใช้กี่หมื่นหาให้ได้ก่อน พยายามทำอย่างนั้นให้ได้ แต่ส่วนใหญ่โชคผูกกับการดูฮวงจุ้ยดูฮวงจุ้ยต่างจังหวัดเมื่อไหร่จะเสือติดปีกกูเอาค่าดูฮวงจุ้ยเราไปเที่ยวให้หมด นี่คือการใช้ชีวิตแล้วถึงได้บอกว่าต้องเปลี่ยนมุมมองนี้โชคชอบความคิดพี่ชาย พี่ชายกำลังสนุกแล้วกำลังจะรู้สึกว่าดวงคุณค่าและชีวิตจริงเป็นยังไง แล้วสุดท้ายนะครับ เอาประสบการณ์ทั้งหมดชีวิตที่ในชีวิตที่พี่มีนะพี่เป็นต่อหรือไม่รู้ไหมพี่มีสังคมที่หลากหลาย นั่นแหละเอามาต่อยอดแต่สิ่งที่พี่ขาดจากโชค อย่างหนึ่งที่พี่ยังไม่นั่นคือฮวงจุ้ย ถ้าพี่ได้ฮวงจุ้ยจากโชคพี่จะได้มิติหลายๆอย่างที่มากจริงๆจะเห็นทุกอย่างนั้นถ้ามีโอกาสนะครับลองไปดูฮวงจุ้ยดูบ้างเพราะมันมีวิธีของมันที่มันเจ๋งมันจะมีโอกาสจริงๆเพราะฮวงจุ้ยอย่างโชคไม่ได้เป็นฮวงจุ้ยที่ตลาด คือจริง ๆ แล้ว ผมเองเป็นคนหาเงินจากคำพูดเหมือนกันผมพูดได้เงิน ใช่ เพราะฉะนั้นมันในยุทธศาสตร์ตรงเนี้ยที่ว่าผมมองว่า เป็นคำพูดที่ได้เงินแต่ทำยังไงก็ถึงได้เงิน พี่รู้ไหมดูดวงอะแนะนำดวงหรือใช้ดวงนะครับ เหมือนช่องทางว่าได้เงินจริงนะแต่ดูฮวงจุ้ยต่างหากไม่ใช่ดูฮวงจุ้ยนะ
เอาฮวงจุ้ยเป็นข้ออ้างและให้คำปรึกษา คือจริงๆอย่างถ้าผมจะบอกกันว่า ผมดูดวงอ่ะ สมมติถ้าผมจะไปดูดวงผมรู้อยู่แล้วคนนี้ซื้อที่ ในขณะที่ผมดูดวงเนี่ยผมเตรียมที่โฉนดเต็มเลยคือพอผมพูดภาษาดวงเขาไม่รู้เรื่อง ทุก แต่เขาเชื่อเพราะว่าเราอ่ะ น่าเชื่อ เขารู้ว่าเราพูดได้ตังค์เขาก็ฟังนะแต่เราจะพูดเพื่อที่จะได้ตังค์เขามั่งเขาก็รู้ แต่เขาก็ได้ประโยชน์แต่คือหมายถึงว่า ตอนนี้อันนี้มันถูกอยู่ต่อไปไม่เอาผมมีอีก3 คนเนี่ยรออยู่หน้าห้องนะเดี๋ยวผมก็แนะนำก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้น มันจะต่อยอดอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันคือวิชั่นคนกับเน็ตเวิร์ก ใช่ครับ จุดยืนและเครือข่าย ครับพอเน็ตเวิร์กของอาจารย์ถึง พอถึงแล้วเนี่ยอาจารย์จะต่อรองคำเนี้ยคือหมายถึงว่าผมเอากำไรมาให้แล้วนะดวงเมียก็ดีกำไรก็อยู่ตรงหน้าแล้ว แล้วแผนชี้นำก็ดี ถูกไหมฮะอันนี้คือข้อเปรียบเทียบข้อเดียวแต่จริงๆว่า เราอาจจะไม่ใช้เทคนิคนี้ก็ได้ พี่ครับ ผม อย่างที่บอกไงความสำเร็จสร้างได้หลายทางดังนั้นสิ่งที่พี่เป็นอ่ะ อันนั้นคือเก๋าคือเจ๋งในอาชีพที่พี่เป็นเพราะอะไรไหมนั่นคือพี่ถนัดในทางของพี่ ถือว่าดีมาก ผมถึงถามอาจารย์นะครับว่า หมอดูมีข้อดี ก็อย่างที่บอกเลย ใช่ไหมครับคือวันเนี้ยอาจารย์คือที่ผมมองเนี่ยมาเรียนกับอาจารย์เนี่ยผมมองว่า วิธีการสอน อาจารย์สอนตั้งแต่เด็กหัดเดินเวลาสอน แต่เวลาคิดมันสุดโต่งนะคนเข้าใจอะเก็ตจะได้อะไรเยอะ แต่ถ้าฟังไปแบบมาหาหมอดูไม่ได้เลย ถูก แล้วมันรู้แค่ว่าแม่นไม่แม่นแต่จริงๆเนี่ยถ้าวิเคราะห์ถูก เอาประสบการณ์ของอาจารย์ไปใช้ถูกแล้วไปใช้เป็นตามจังหวะตามเวลาเนี่ยมีโอกาสอีกเยอะ พี่รู้ไหมพี่น้องหลายคนเขารวยมากเลยนะบางคนกลับไปเล่นหุ้นทุกวันเนี่ยมีรายได้เดือนละ5 ล้านเพราะโชคเราสอนตั้งแต่วิธีการเดินเงิน พี่ที่มาชิคาโก้มา โอ้ยอันนั้นได้เยอะมาก ไม่ได้มานี่เลย มาจากอเมริกาอันนั้นเดือนหนึ่งได้หลายล้านจากต้องกลับไปทำงานใหม่สุดท้ายกลายเป็นว่า ผมไม่กลับไปไหนแล้ว ผมจะอยู่ที่เนี่ยเพราะผมเล่นเทรดค่าเงินเยนเขาจะจับแต่ละคนมีทริคของเขาแล้วนั่นถึงได้บอกว่า ขอบคุณครับที่ชายที่เราเรียกว่า ทุกคำพูดและความหมายที่พี่สื่ออะชี้นำจุดยืนโชว์ให้คนอื่นได้เห็น อันนั้นถือว่าสิ่งที่ดี แต่พี่หลายๆคนด้วยความคิดด้วยความเป็นหมอดูคิดว่า จริงๆสิ่งที่โชคสอนนะอาจจะพร่ำเพ้อเยินเย้อไร้สาระในความมุมมองที่เป็นหมอดูนะแต่พยายามโชคจะรีดทุกอย่างให้นั่นลองกลับไปคิดให้ดีลองไปฟัง YouTube ดูวิดีโอหรืออัดเสียงเราไปคิดให้ดีสิมันซ่อนอะไรไปเยอะวันใดนะพี่ขยับไปขั้นแล้วกลับมาฟังอีกรอบพี่จะเข้าใจมันยิ่งขึ้นเพราะโชคเอาหัวใจของมันมาสอนแต่ถ้าเราไม่เปิดเพราะอะไรนะคนเรียนดวงชอบคาดหวังว่าตั้งดวงคือทายแม่นมันมีนิยามหนึ่งนะความแม่นเป็นของชาวบ้านแต่ความสำเร็จเป็นของนักธุรกิจลูกค้าตลาดชอบแค่แม่นไหมแต่อย่าลืมบางประโยคมันแม่นนะลึกนิดหนึ่งนะคำพยากรณ์มีคำต้นคำกลางและคำปลายทุกคำพยากรณ์มีคำต้นคำกลางและคำปลายคำต้นแปลว่ากระชับและตรงคำปลายคำกลางเหมือนจะครอบคลุมเราเรียกว่าเซมิแต่คำปลายฟังไงก็โดนหมอดูที่เก่งเท่าไหร่นะก็จะโยนไปคำปลายเช่นพี่จะมาถามในเรื่องความสำเร็จบางอย่างใช่ไหมแยกก่อนหัวข้องานเริ่มโปรเจกต์ต้องการให้สำเร็จจริงไหมมีปัญหาจะผ่านไปได้ไหมเพราะถ้าผ่านได้แปลว่าสำเร็จนึกออกใช่ไหมเรื่องคดีความต่างจะจบยังไงถ้าจบสำเร็จก็แปลว่าผ่านในเรื่องงานจริงไหมเรื่องเงินเสนอแผนไปแล้วจะได้เงินไหมอนุมัติไหมก็สำเร็จไหมกับหนี้ที่เคลียร์หมดก็สำเร็จไหมความรักเขารักเราสำเร็จไหมรักกันแล้วประคองคู่จนผ่านพ้นได้สำเร็จไหมสุขภาพแข็งแรงก็แปลว่าสำเร็จไหมเป็นโรคร้ายอยู่รักษาหายก็แปลว่าสำเร็จไหมแสดงว่าแค่ประโยคเนี้ย
มันครอบไปหมดแล้วเข้าใจไหมแล้วลูกค้าพร้อมจะดึงอะไรไอประโยคที่เราทายเนี่ยฉลบมาโดนอะไร ใช่ เพราะมันประโยคครอบใจคนเข้าใจยังเพราะสุดท้ายทุกความปรารถนาและปัญหาคนต้องการความสำเร็จ แม้แต่ทุกข์ก็หลุดพ้นก็แปลว่าสำเร็จไหมได้โอกาสที่จะเริ่มก็สำเร็จไหมกำลังกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้ว ความสำเร็จคือคำปลายเข้าใจยังดังนั้นหมอดูที่เก่าก็จะฉลาดใช้อะไรพี่จะเข้ามาถึงความสำเร็จบางอย่างใช่ไหมแต่ลูกค้ามองทำไมเขารู้อ่ะไอ้เหี้ยไอ้ทุกคนที่เข้ามันก็ต้องการอย่างนี้หรอแต่เวลาหมอดูมันเนียนเป็นไงบ้างเข้าใจเหตุผลยังยาพวกพี่อะถ้าไม่โชคไม่มาเฉลยอย่างเงี้ยยาไอ้ต้นยามึงก็ใช้คำว่านี้กันมาก่อนไม่หมอดูทุกคนก็เป็นแต่เวลาโชคก็โชครู้จริงทุกด้านเข้าใจยังโชคก็เลยเห็นว่าไอ้คำพวกนี้ลองคิดที่ดีสิมันเป็นคำต้นหรือคำกลางคำปลายแต่ถ้าคำต้นทายแล้วสิพี่อธิษฐานในเรื่องงานที่เกี่ยวกับอาชีพตรงนี้แล้วมีปัญหาอย่างนี้ใช่ไหมไอ้อย่างนี้มันทายกันไม่ได้ โชคก็ยังทายไม่ได้เหมือนกันเพราะดาวหนึ่งดวงร้อยความหมายไอ้ตรงนี้มันแค่หนึ่งสกิลของความหมายร้อยความหมายมันไม่ฟุกขนาดนั้นหรอกดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาคืออะไรวะทำให้ศรัทธาสิเดี๋ยวเขาก็เปิดใจเล่าเองไม่ต้องมาเสียเวลาทายจริงไหมแล้วแก้ปัญหาให้ได้ดีกว่าสำคัญกว่าแม่นแล้วได้อะไรถ้าชีวิตยังล้มเหลวเห็นไหมแล้วก็เบี่ยงประเด็นแต่จริงแล้วไอ้ทายนี่ไร้สาระเพราะบางครั้งถ้ารู้แต่แก้ปัญหาไม่ได้ก็เท่านั้นนะแต่เรื่องบอกได้ไงว่าฟังไว้ก่อนนะคำพยากรณ์มีคำต้นคำกลางและคำปลายนะฉลาดใช้คำปลายให้เป็นไทยไงก็ถูกหมดทุกคน และทุกอาชีพด้วย และทุกเพศวัยด้วยและทุกปัญหาของสารพัดปัญหาเช่นเขาไม่อยู่แล้วหรือเขาไปแล้ว ถ้าในเรื่องงานน้องผู้หญิงเนี่ยถามก็บอกว่าเขาไม่อยู่แล้วหรือเขาไปแล้วใช่ไหมถ้าในเรื่องงานหุ้นส่วนแตกได้ไหมลูกน้องออกได้ไหมเขากลับบ้านได้ไหม